เราสรุปชีวิตในปี 2022 เป็นเพลย์ลิสต์ 12 เพลงแทนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน อยากจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนแมทช์กับเพลงแต่ละเพลงที่เราเลือกมา ตอนเดือนมกราเราหนีไปฝรั่งเศสเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะหนีจากตัวเราที่ไม่ชอบตัวเองและสถานการณ์ที่เราอยู่ในตอนนั้นเราไม่รู้เราจะแก้ปัญหายังไงดีเราก็เลยหนีก็เลยเลือกเพลง Cheapest Flight ของ Prep มาเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นวิธีหาทางออกแบบชิปๆของเราที่เราคิดว่าเราจะไปยุโรปแล้วไปหาวิธีจบปัญหาจบตัวเองไปเลยจากโลกนี้เพราะเราแบบไม่โอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ยพอเดือนกุมภาเรารู้ว่าวิธีที่เราอยากทำมันทำไม่ได้ เราก็เลยหนียิ่งกว่าเดิมแบบเป็นการหนีที่หนีจริงๆหนีไม่มีทางออกเราคิดว่าเราจะเคลียร์งานทุกอย่างให้เสร็จหมดแล้วก็หายไปเลยแล้วก็พยายามจะหนีพยายามจะหายไปพยายามจะเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตให้เรียบร้อยพยายามที่จะไม่ให้มีใครที่อยู่ข้างหลังต้องเดือดร้อนจากการที่เราไม่อยู่แล้วในวันที่เราเคลียร์งานทุกอย่างเสร็จหมดแล้วตอนเดือนกุมภาแล้วกำลังคิดว่าเราจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งในบาร์ที่ฝรั่งเศสแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันกำลังจะมี Paris Fashion Week เดือนมีนานะแบบเขาอยากมีอาร์ติสต์สักคนหนึ่งแปลว่ารูปใน Paris Fashion Week เราอยากวาดไหมเราคิดว่าถ้าเรารับงานนี้มามันคงจะดีมากๆเลยนะมันเป็นความฝันเนอะการวาดรูปใน Paris Fashion Week แต่ว่าเราอุตส่าห์เคลียร์งานทั้งหมดให้เราหมดห่วงแล้วถ้าเรารับสิ่งนี้มาเราก็จะกลับไปมีห่วงใหม่มีความรับผิดชอบใหม่แต่เราก็ตกลงรับมันไม่รู้เพราะอะไรเราก็ตกลงรับไปแบบรับไปเลยโดยที่ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นแล้วมันก็เป็นเดือนมีนาเรากลับมาไทยสั้นๆเพื่อที่จะเตรียมงานแล้วก็กลับไปฝรั่งเศสใหม่พอเราไปถึง Paris Fashion Week มีแต่คนบอกเราว่าแบบเธอยังเด็กอยู่เลย you are so young and naive แบบเธอจะผิดพลาดในการ Paris Fashion Week ของเธอครั้งแรกแล้วไม่เป็นไรใครๆก็พลาดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเธอมีสกิลบางอย่างที่เราอยากได้นะดังนั้นแบบเธอทำงานไปเลยเธอทำแบบที่เธออยากทำไปเลยเราก็เลยฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกซ้อมเราอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ออกไปเดินเล่นตอนเช้าตอนบ่ายก็กลับมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราชอบการวาดรูปมากเลยว่ะเราชอบมันมากเกินกว่าจะทิ้งมันแล้วพอตอนเราได้ไปวาดบนรันเวย์จริงๆตอนที่เราแบบวาดเสร็จแล้วแบบได้ยินเสียงตบมือแล้วมีแต่คนเข้ามาบอกว่าแบบชอบผลงานของเราที่เราทำมากเลยเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเวลาที่ชีวิตเรามีความหมายมันเหมือนเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้เราจะทิ้งชีวิตนี้ไปเพื่อไม่ทำสิ่งนี้มันก็ดูไม่ใช่เปล่าวะ changes like the wind hard to control when it begins พอเราคิดว่าเราจะกลับมาสู้เพื่อสิ่งที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งเราก็คิดว่าครั้งนี้ถ้าเรากลับมาไทยเราจะเอาตัวเองมาอยู่กับสิ่งที่เราชอบจริงๆเท่านั้นเราจะรายล้อมเราด้วยสิ่งที่เรารักและเราชอบเราก็เลยเริ่มจากการ
เช่าบ้านใหม่เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ชอบคอนโดที่เราอยู่อะมันเป็นห้องเล็กๆแคบๆแล้วมันอยู่บนตึกอะเราไม่ชอบตึกอะเราไม่ชอบเมืองเราชอบธรรมชาติเราชอบบ้านสไตล์โบราณเราก็เลยหาจนกระทั่งเรามาเจอบ้านหลังหนึ่งเป็นสไตล์โคโลเนียลแล้วก็มีสวนแล้วแบบมันเหมือนบ้านหลุดมาจากเทพนิยายอะเราก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้เลยทั้งที่ค่าเช่ามันแบบมันเวอร์มากมันเกินตัวเราไปมากแล้วตอนนั้นเราไม่มีงานเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่ตรงนี้เราอยากอยู่ที่เราชอบเพื่อทำสิ่งที่เราชอบก็เลยตัดสินใจย้ายบ้านพอเดือนเมษาเราก็เลยกลับมาทำ NFT เพราะว่าเรารู้เลยว่าเราห่างหายไปนานมากเลยอะแล้วเราหันที่เราหายไป3เดือนอะทุกคนดูแบบดูไปไกลมากแบบไม่ว่าจะวงการนักวาดที่แบบทุกคนดูมีงานกันยิ่งใหญ่อลังการวงการอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนก็ดูแบบไปถึงไหนแล้ว เราเหมือนแบบหยุดทุกอย่างอะแล้วเราก็เลยต้องพยายามหนักมากๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอะกลับมาไล่ตามทุกคนให้ทันนั่นคือสิ่งที่เราคิดก็เลยเริ่มจากขาย NFT เราอะทุ่มทุกอย่างไปกับการขาย NFT ครั้งนั้นเลยแล้วมันก็ขายหมดพอมันขายหมดแล้วเราก็มานั่งดูฟีดแบ็กแล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังมีคนที่รักและชอบงานเราอยู่อะแล้วเราก็ชอบงานของตัวเองอะเราคิดถึงการกลับมาทำงานอย่างเต็มกำลังอีกครั้งหนึ่งอะแบบเรามีชีวิตชีวาที่สุดตอนทำงานก็เลยกลับมาตั้งใจทำEveryone's changing, I stay the same. I'm the solo cello outside a chorus. I've got a secret, it's time for me to tell it. You've been keeping me warm. To sweet beginnings and bitter endings. In Coffee City, we borrowed heaven. Don't give it back, I've never felt so wanted. Are คราวนี้เราก็เลยขยายสตูดิโอเราให้ใหญ่ขึ้นอย่างมากๆเลยในเดือนพฤษภาแบบมันแทบจะหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยมันแบบมันมีคนฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ฝ่ายนู้นขึ้นมามากมายอะไรอย่างเงี้ยเราเพราะว่า NFT มันขายโซลเอาท์ใช่ไหมเราก็เลยได้ดีลจากบริษัทต่างๆเข้ามาเยอะมากแบบใครๆก็อยากพาร์ทเนอร์ด้วยใครๆก็อยากให้โอกาสแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ทุกอย่างเราอยากจะทำทุกอย่างเราอยากจะประสบความสำเร็จทุกอย่างอยากจะเอาคืนทุกอย่างที่เราแบบว่าไม่ได้ทำไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยอะแค่แบบในช่วงระยะเวลาเดือนเดียวอะเรากลับมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบวาดรูปอะแต่เรื่องวาดรูปหายไปจากหัวเรามีแต่เรื่องแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่อะแบบพยายามที่จะแบบใส่สูตรพยายามที่จะพูดจาให้มันดูมีหลักการพยายามเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่แค่รู้จักงานศิลปะดีแล้วทำอย่างนั้นได้แค่เดือนเดียวเราก็รู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยว่ะแต่เสร็จแล้วพอเดือน6อะตลาดมันตกใช่ปะแบบตลาดคริปโตร่วงทั้งโลกแล้วคอลเลคชัน2เราก็ขายไม่หมดมันเหมือนลูกโป่งที่แบบเรามั่นใจมาตลอดอะมันแบบมันแตกโป๊ะไปเลยอะแล้วปรากฏว่าในวันที่ขายไม่หมดในวันที่มันไม่ดีอะในวันที่เรารู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากๆว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันผิดอะแรงซัพพอร์ตแรงเชียร์แรงที่คนบอกว่าชอบงานเรามากขนาดไหนอะมันเยอะยิ่งกว่าวันที่เราขายงานหมดอีกอะแบบเราได้ฟังเลยว่าแบบขอให้ทำงานต่อไปนะเพราะว่างานคุณมีความหมายกับเราเพราะมันเป็นที่พักพิงใจเราอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเหตุที่เรากลับมาจากฝรั่งเศสที่เราตัดสินใจกลับมาสู้กับชีวิตนี้อีกครั้งหนึ่งอะเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายขนาดนั้นอะโมเมนต์ตอนที่เราได้ทำงานในแฟชั่นวีคเราคนแบบมีความสุขกับการเห็นงานเราหรือโมเมนต์ตอนที่เราขายไม่หมดแต่คนบอกว่างานเรามีความหมายมากขนาดไหนนั่นต่างหากคือสิ่งที่เราอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนั้นอะแล้วก็ตัดสินใจไปรับชูมาเลี้ยงแ
แล้วพอเอาชูเข้ามามันเหมือนจากที่เราชอบบ้านนี้อยู่แล้วอะบ้านนี้มันดูมีฟังก์ชันที่แบบถูกต้องมากขึ้นอะแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าชูมันเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วมันได้ใช้สนามหญ้าแล้วบ้านก็เลยฟูลฟิลอะชูอะมันพาเพื่อนๆมาด้วยเว้ยมันเหมือนกับว่าทุกคนอยากจะแบบมาเล่นลูกหมาคนก็มาแฮงเอาท์มากขึ้นเรามีเรื่องคุยกับคนนู้นคนนี้มากขึ้นเรื่องชูมันเหมือนเป็นกาวเชื่อมใจของทุกๆคนอะแล้วบ้านมันก็เลยรู้สึกเป็นบ้านมากขึ้นแล้วเราก็ไม่รู้ดิเรารู้สึกเหมือนเรามาถูกทางมากขึ้นกับการทำทุกอย่างน้อยลงI told you we would do a million takes. I'd control you, mold you until you have changed. But it's all blue film we made. Such a ฉันคอนโทรลตัวเองในทุกแอสเปกของชีวิตเลยจนกระทั่งแบบเราเปลี่ยนไปอะแบบเราไม่ได้อยากถูกคอนโทรลแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว เราไม่อยากแบบทำตามเป้าหรืออะไรต่างๆที่เราบังคับให้ตัวเองทำอีกแล้วเพราะว่าพอเรามองกลับไปอะ it's such a blue film that I make อะแบบชีวิตเราไม่มีเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องงานอะแบบไม่มีเรื่องเพื่อนไม่มีเรื่องอะไรให้เราจำแล้วแบบพอมองกลับไปมันเป็นชีวิตที่เศร้ามากเลยแล้วเราอยากให้เรื่องอื่นมันมีความหมายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตลกดีที่พอเราแบบว่ารู้สึกว่าชีวิตเราเป็นบลูฟิล์มแล้วเราจะทำแต่สิ่งที่ชอบเท่านั้นเรานึกว่างานมันน้อยลงอะนึกว่าจะไม่มีใครอยากจะทำงานกับคนที่เอาใจอย่างเราแต่ปรากฏว่าดันมีแต่โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาตอนเดือนออกัสทุกโปรเจกต์พูดเหมือนกันว่าแค่อยากได้งานเราที่เป็นเราเขาว่าชอบเราที่เป็นเราแล้วก็เป็นแต่งงานที่ชอบเราที่เป็นเราจริงๆเช่น BTS หรือ SCB เรารู้สึกเหมือนเราเป็นนักแม่นปืนอะที่แบบ somehow แบบอยู่ดีๆแบบเราก็ยิงปืนเข้าเป้าถูกเป้าแล้วงานมันก็ออกมาแบบ well received มากอะแล้วมันเลยเป็นเดือนที่แบบอยู่ดีๆก็ยุบมากจากที่แบบเราแบบดาวๆเศร้าๆแบบทำงานแล้วก็ผิดหวังทำงานแล้วก็ผิดหวังมาตลอดทั้งปี Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. แล้วเราก็มีความสุขกับชีวิตส่วนตัวมากขึ้นด้วยเพราะว่าเราได้ออกไปเที่ยวได้ออกไปเจอเพื่อนเยอะขึ้นแล้วพอเราออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเราใช่ไหมก็มีอยู่วันหนึ่งที่เราไปเที่ยวร้านเหล้าแล้วเราก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งตอนเดือน September ที่เป็นแบบ mind kind of woman เลยอะ You're making me crazy, really driving me mad. You're my kind of woman. พอเดือน October อะเราได้ลองดูแลใครสักคนหนึ่งมากขึ้นอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถรู้จักคนคนหนึ่งได้มากขึ้นมากๆเพราะว่าเราดูแลเขาใช่ไหมเราก็เลยเริ่มใช้ approach นี้กับงานเราอะแบบว่าทำงานในลักษณะการที่เราเห็นปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเข้าไปดูแลตรงนั้นเช่นไปช่วยสอนหนังสือน้องๆบนดอยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว somehow เรารู้สึกว่าเราเข้าใจโลกนี้ปัญหาของโลกนี้ปัญหาของคนอื่นแล้วคนอื่นก็ใจดีและเข้าใจปัญหาของเราและรับฟังเรื่องของเรามากขึ้นแล้วมันก็เป็นเดือนที่ดีมากๆ
คือ October อ่ะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมแล้วพอ November อ่ะเพราะเราอยากจะโฟกัสกับงานแบบที่ตัวเองชอบให้มากขึ้นอีกเราอยากจะแบบมีความสุขเหมือน October อีกอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มคิดโปรเจกต์ที่มันเป็นตัวเราเองมากๆที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากแบบโปรเจกต์แบบระดับโลกอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งได้ยินโปรเจกต์นี้ของเราแล้วก็บอกว่าเราว่ามันเป็นจริงได้นะแค่ต้อง work on it นิดหน่อยเราก็เลยเริ่มทำงานกับโปรเจกต์นั้นตั้งแต่เดือน November เป็นต้นมาแล้วแบบสิ่งนี้มันใหญ่มากจริงๆอะแต่ว่ามัน in my room อะมันอยู่ในสมุดโน้ตในห้องนอนเราแค่ต้องพยายามทำมันอีกนิดนึงแล้วมันจะสำเร็จแล้วเราก็จะได้ทำสิ่งที่มันเป็นความฝันและเป็นทุกอย่างที่เราไม่เคยคิดคือมันเกิดความฝันนะมันแบบเราไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้เรามีโอกาสจะได้ทำสิ่งนั้นนะแล้วก็มาถึงเดือน December พอเดือนธันวาเรารู้สึกว่าปีนี้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มันน่าจะจำกัดความอยู่ได้ในเพลงนี้ที่ชื่อ Secrets of Ours What you gave him all your money for such a precious story, but life has treated you so good. Then goodbye to our memories, sitting down with the cigarettes of ours. อย่างที่เราบอกว่าแบบเราอาจจะเป็นคนที่พูดความรู้สึกตัวเองได้ไม่เก่งขนาดนั้นแต่เราว่าเพลงพวกนี้ที่เราเลือกมาเป็นเพลย์ลิสต์ตลอด12เดือนมันคือเพลงที่เราฟังเยอะมากๆแล้วเราว่ามันเล่าเรื่องต่างๆในใจเราเผลอๆได้ดีกว่าคำพูดของเราเองซะอีกอะไรเงี้ยเราก็อยากให้คุณไปฟังเพลงที่เราเลือกมาทั้งหมดในลิสต์นี้นะแล้วถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบการรีเฟล็กชีวิตตัวเองด้วยเพลงมันดีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำดูก็ได้เราเคยอ่านงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่าเราอ่ะจะจำเรื่องของชีวิตเราได้ดีมากขึ้นถ้าเราได้ดมกลิ่นหรือว่าได้ยินเสียงเพลงที่เราฟังเยอะๆในช่วงเวลานั้นของชีวิตอะเราก็หวังว่าแบบพอเรากลับมาฟังเพลงในเพลย์ลิสต์เนี้ยเราจะจำทั้งแบบความฮาร์ดชิพความพยายามแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นในปีนี้ได้ผ่านเสียงเพลงถ้าใครแบบรู้สึกว่าเพลง 2022 ของตัวเองเป็นเพลงอะไรก็ลองแชร์ให้เราฟังได้เดี๋ยวเราตามไปฟังเพื่อมันมีแบบเพลงใหม่ๆน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวมาเรียงเพลย์ลิสต์ใหม่ของปี 2023 กัน Suddenly turns into dance and I said it Don't make it rain and smile for a little while I said it Take it easy for a little while You know we did everything good so far Our fragmented loves and cries We suddenly turns into dance and die I said it Don't make it rain, smile for a little while I said